ดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของ KJ อีกครั้งนะคะในวิดีโอนี้นะคะ KJ ก็จะมาสอนถักกระเป๋าใบนี้เลยค่ะทุกคนก็คือน้องน่ารักมากๆเลยนะคะเนี่ยอันนี้ก็คือ KJ ใช้ทุกวันใช้แบบใช้จริงๆอะค่ะสะพายออกไปข้างนอกก็คือมีแต่คนทักถามนะคะว่าซื้อกระเป๋ามาจากที่ไหนอะไรยังไงนะคะนี่น้องก็คือมีความน่ารักมากๆเลยนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นใบต้นฉบับที่ KJ ได้ทำแพทเทิร์นขึ้นมานะคะเนี่ยกระเป๋าใบนี้นะคะก็คือ KJ ได้แรงบันดาลใจมาจากกระเป๋าChallenge Kit ใบนี้นะคะแต่ก็คือ KJ เอามาปรับเปลี่ยนในรูปแบบของ KJ เองนะคะก็คือน้องก็จะมีความทรงคล้ายๆกันนะคะแต่เพียงแค่ว่า KJ เปลี่ยนที่จะไม่ใส่โบว์ด้านข้างนะคะแล้วก็เปลี่ยนเป็นใส่แอกเซสซอรีด้านหน้าเยอะขึ้นนะคะแล้วก็ตัวสายเนี่ยจะใช้เป็นการผูกนะคะสามารถปรับขึ้นลงได้สั้นยาวได้ตามความต้องการเลยนะคะแล้วก็ขนาดของตัวกระเป๋านะคะความกว้างของกระเป๋าด้านข้างตรงนี้นะคะจะอยู่ที่10เซนติเมตรนะคะส่วนความสูงของตัวกระเป๋าตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ประมาณ16เซนติเมตรค่ะแล้วก็ส่วนความกว้างด้านล่างของตัวกระเป๋าอะค่ะจะอยู่ที่35เซนติเมตรส่วนด้านความกว้างของด้านบนของตัวกระเป๋าตรงนี้นะคะจะอยู่ที่ประมาณ29เซนติเมตรนะคะส่วนสายสะพายตัวเนี้ยก็คือเพื่อนๆสามารถปรับสั้นยาวได้ตามใจชอบเลยนะคะนี่อันนี้เวลาที่เราสะพายนะคะก็จะออกมาประมาณนี้นี่นะคะน้องก็คือน่ารักมากๆเลยนะคะนี่แล้วก็ในวิดีโอนี้นะคะก็คือแพทเทิร์นง่ายมากๆเลยนะคะแต่อาจจะใช้เวลาในการถักนิดหนึ่งนะคะก็คือ KJ ได้สอนอย่างละเอียดทุกขั้นตอนเลยนะคะก็ยังไงเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์แล้วก็วิธีการถักกันเลยนะคะค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่ KJ ใช้นะคะ KJ จะใช้เป็นเชือกฟอกนิ่มนะคะ KJ จะใช้อยู่ที่ทั้งหมด350กรัมนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของกระเป๋าที่เพื่อนๆต้องการด้วยนะคะเพื่อนๆสามารถใช้ไหมได้ทุกชนิดเลยนะคะไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นเชือกฟอกแต่ที่ KJ เลือกใช้เชือกฟอกนิ่มเนี่ยเพราะว่าตัวกระเป๋าเนี่ยเขาจะอยู่ทรงมากกว่าไหมพรมชนิดอื่นนะคะส่วนขนาดเข็มที่ KJ ใช้นะคะเข็มหลักเลยเนี่ยนะคะ KJ จะใช้เบอร์3มิลนะคะหรือว่า5/0นะคะส่วนขนาดของเข็มเบอร์7/0หรือว่าขนาด4มิลเนี่ย KJ จะเอาไว้ถักตัวสายของกระเป๋านะคะแล้วก็อุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะก็จะมีเป็นกรรไกร Stitch Marker แล้วก็เข็มเก็บปลายไหมเนี่ยเราจะใช้2แบบนะคะก็คือแบบแรกเนี่ยจะเป็นแบบหัวแหลมแบบนี้นะคะเราจะเอาไว้เย็บตัวกระเป๋าติดกับตัวซิปนะคะส่วนอีกขนาดหนึ่งนะคะจะเป็นขนาดเล็กแบบนี้นะคะเราจะเอาไว้เย็บตัวกระดุมตัวนี้นะคะแล้วก็จะเป็นแล้วก็จะมีเป็นห่วงวงกลมแบบนี้นะคะขนาดของห่วงก็จะอยู่ที่ประมาณ2เซนติเมตรครึ่งนะคะประมาณนี้เราจะใช้อยู่ที่ทั้งหมด4ห่วงนะคะแล้วก็เราก็จะมีเป็นครีมตัวนี้นะคะเอาไว้เวลาที่เราจะติดห่วงอะค่ะเราก็จะใช้ครีมเนี่ยตัวห่วงเนี่ยเพื่อที่จะติดกับตัวกระเป๋านะคะจากนั้นนะคะก็จะมีเป็นซิปนะคะตัวขนาดซิปเนี่ย KJ จะใช้อยู่ที่10นิ้วนะคะแล้วก็จะมีเป็นกระดุมนะคะตัวเนี้ย KJ จะเอาไว้ติดตัวข้างกระเป๋านะคะ KJ ไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยมันจะขนาดเท่าไหร่นะคะก็คิดว่าน่าจะประมาณอ่าประมาณเกือบ1เซนนะคะเนี่ยอันนี้เพื่อนๆก็สามารถไปหาเลือกซื้อกันได้นะคะนี่ก็อุปกรณ์โดยรวมนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณนี้เลยนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักกันเลยนะคะโอเคค่ะเราก็จะมาเริ่มต้นถักตัวฐานของกระเป๋ากันก่อนนะคะก็วิธีการเริ่มต้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะพัน slip knot หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆถักโซ่ขึ้นไปตามความยาวของความลึกของฐานนะคะที่เพื่อนๆต้องการก็คือเนี่ยนะคะเพื่อนๆอยากได้ฐานลึกประมาณไหนนะคะก็สามารถถักจำนวนโซ่ให้ได้ตามความลึกของฐานที่เพื่อนๆต้องการนะคะของ KJ จะเริ่มต้นทั้งหมด16โซ่ค่ะต่อไปนะคะเรามาเริ่มในแถวที่1กันเลยนะคะเริ่มต้นเราก็จะถักโซ่1หลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปตรงโซ่ที่2
นับจากเข็มนะคะจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะไปจนถึงหลักสุดท้ายเลยค่ะแถวที่1เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่2นะคะเราก็จะเริ่มต้นโดยการถักโซ่1พลิกชิ้นงานค่ะหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะนี่นะคะแถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่3แล้วก็แถวอื่นๆเนี่ยเราจะถักเหมือนแถวที่2เลยนะคะ KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมด60แถวนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆด้วยถ้าเพื่อนๆอยากได้ตัวกระเป๋าที่มีความกว้างนะคะก็สามารถถักเพิ่มจำนวนแถวจาก60เป็น61 62ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะถ้าอยากให้ตัวกระเป๋าแคบหรือว่าเล็กกว่าก็สามารถลดจำนวนแถวลงได้นะคะก็เดี๋ยวเราจะถักให้ครบทั้งหมด60แถวนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะนี้หลังจากที่เราถักครบ60แถวแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะขนาดของฐานนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ31เซนติเมตรนะคะส่วนฝั่งนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ8เซนติเมตรนะคะก็ต่อไปนะคะหลังจากที่เราถักครบ60แถวแล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็จะถักโซ่1นะคะหลังจากนั้นเราจะใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กหลักสุดท้ายตรงนี้ไว้ก่อน1ครั้งนะคะหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในหลักสุดท้ายตรงนี้ 1x แล้วเราก็จะใช้ Stitch Marker นะคะอีกอันนึงมามาร์ก x ตรงนี้ไว้นะคะแบบนี้หลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะค่ะพอเราถักมาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งนะคะฝั่งนี้ตรงมุมโค้งฝั่งนี้นะคะตรงหลักสุดท้ายตรงนี้เราจะถัก 2x ลงไปค่ะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะพอเรามาถึงมุมโค้งที่2ตรงนี้นะคะเราก็จะถัก 2x นะคะลงไปในหลักสุดท้ายตรงมุมโค้งตรงนี้หลังจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะมาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ตรงมุมโค้งฝั่งนี้นะคะเราก็จะถัก 2x ลงไปนะคะหลังจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักมาจนถึงนี่นะคะจุดที่เราเริ่มต้นเลยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะนี้หลังจากที่ KJ ถัก x นะคะวนรอบชิ้นงานมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นแล้วนะคะเราก็จะเอา Stitch Marker ออกนะคะตรงหลักสุดท้ายหลังจากนั้นเราก็จะถัก 1x นะคะลงไปก็คือตรงหลักสุดท้ายตรงนี้จะมี 2x นะคะก็คือ x แรกตรงนี้แล้วก็ x สุดท้ายตรงนี้นะคะแล้วก็ให้ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กหลักสุดท้ายตรงนี้ไว้นะคะหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะตัดไหมได้เลยค่ะแล้วเราก็จะใช้เข็มเก็บปลายไหมนะคะเก็บงานให้เรียบร้อยนะคะโดยเราจะแทงลงไปในหลักแรกตรงนี้แบบนี้นะคะเราก็ดึงให้แน่นเลยให้หลักสุดท้ายกับหลักแรกมันติดกันแบบนี้นะคะนี่อันนี้จะเป็นหลักสุดท้ายอันนี้จะเป็นหลักสุดท้ายอันนี้จะเป็นหลักแรกให้ติดกันแบบนี้เลยนะคะหลังจากนั้นก็เก็บไหมให้เรียบร้อยนี่นะคะฐานเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะก็ขนาดของฐานหลังจากที่ถักเสร็จแล้วนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ32เซนติเมตรนะคะส่วนฝั่งนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ9เซนติเมตรนะคะนี่ก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ
ค่ะก่อนที่เราจะไปถักตัวกระเป๋านะคะเราก็จะมานับจำนวนหลักรอบตัวฐานของกระเป๋ากันก่อนนะคะของเพื่อนๆที่ถักขนาดไซส์แตกต่างจากของ KJ นะคะก็คือง่ายๆเลยนะคะให้เพื่อนๆนะคะนับจำนวนหลักรอบฐานตรงนี้นะคะได้จำนวนหลักเท่าไหร่ก็ให้ถักจำนวนโซ่เท่านั้นนะคะของ KJ เนี่ยจำนวนรอบฐานเนี่ยจะอยู่ที่ทั้งหมด154หลักนะคะ KJ ก็จะถักโซ่ทั้งหมด154โซ่นะคะอันนี้ไม่ได้จำเป็นเลยนะคะว่าจะต้องลงจำนวนเลขคู่หรือว่าเลขคี่นะคะก็คือให้ยึดว่าให้เอาจำนวนโซ่เนี่ยตามจำนวนหลักของฐานตรงนี้นะคะก็ของ KJ เนี่ยนับแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ทั้งหมด154หลักนะคะก็เดี๋ยวเราไปขั้นตอนการถักตัวกระเป๋ากันเลยนะคะโอเคค่ะเราก็จะมาเริ่มถักตัวของตัวกระเป๋ากันนะคะก็ของ KJ อะจำนวนหลักนะคะรอบฐานจะอยู่ที่ทั้งหมด154หลัก KJ ก็จะถักจำนวนโซ่ทั้งหมด154โซ่นะคะก็เริ่มต้นเราจะพันสลิปน็อตก่อนนะคะหลังจากนั้นก็ให้ถักจำนวนโซ่นะคะตามจำนวนหลักรอบฐานของเพื่อนๆนะคะของ KJ อยู่ที่154หลักใช่ไหมคะแต่เนี้ย KJ จะทำเป็นตัวอย่างให้ดูสัก10โซ่แล้วกันนะคะอันนี้ก็คือสมมุติว่า KJ ถักครบ154โซ่แล้วนะคะก็เราก็จะไปเริ่มต้นในแถวที่1กันนะคะก็เริ่มต้นเราจะถักโซ่1หลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปตรงเส้นข้างหลังตรงนี้นะคะก็คือให้เพื่อนๆพลิกดูนะคะมันจะมีเส้นข้างหลังตรงนี้นะคะเราจะถัก x ลงไปนี่นะคะตรงหลักที่2อันนี้จะเป็นโซ่ที่1โซ่ที่2เราจะแทงลงไปตรงโซ่ที่2ในเส้นด้านหลังแบบนี้นะคะหลังจากนั้นในหลักถัดไปนะคะเราก็จะถัก x นะคะลงไปจนถึงหลักสุดท้ายเลยค่ะแบบนี้แต่เราจะแทงลงไปในเส้นด้านหลังแบบนี้นะคะค่ะนี้ KJ ก็ถักมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะก็ของเพื่อนๆก็จะอยู่ที่ทั้งหมด154หลักนะคะอันนี้ KJ ทำเป็นตัวอย่างให้ดู10หลักนะคะก็แถวที่1เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะคะต่อไปแถวที่2นะคะเราก็จะถักโซ่1พลิกชิ้นงานค่ะหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะไปจนถึงหลักสุดท้ายเลยค่ะ นี่นะคะแถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่3แล้วก็แถวอื่นๆนะคะเราจะถักเหมือนแถวที่2เลยนะคะก็ KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมด32แถวนะคะก็คือจะมีในแต่ละแถวนะคะจะมีทั้งหมด154หลักนะคะ KJ จะถักทั้งหมด32แถวก็เดี๋ยวเราจะถักให้ครบทั้งหมด32แถวนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะ ค่ะหลังจากที่เราถักครบ32แถวแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะถักโซ่1นะคะแล้วก็ตัดไหมได้เลยนี่ขนาดที่ได้นะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ87เซนติเมตรนะคะส่วนความสูงเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ16เซนติเมตรนะคะเนี่ยจากนั้นให้เพื่อนๆนะคะมาดูฝั่งด้านล่างตรงนี้แถวแรกตรงนี้นะคะKJ อยากให้เพื่อนๆนะคะใช้ Stitch Marker มาร์กหลักแรกไว้นะคะหลังจากนั้นก็มาร์กหลักสุดท้ายตรงนี้ไว้นะคะอันนี้จะเป็นด้านล่างก็คือในแถวแรกนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นแถวด้านบนก็คือแถวที่32นะคะด้านล่างตรงนี้ให้เพื่อนๆมาร์กตรงหลักที่หลักแรกกับหลักสุดท้ายไว้นะคะหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะนับก็คือฝั่งเนี้ยนับจากฝั่งนี้นะคะมาให้ได้ทั้งหมด77หลักนะคะก็คือหารครึ่ง154
หาร2นะคะก็จะอยู่ที่77หลักนะคะก็ให้เพื่อนๆใช้Stitch Marker นะคะมาร์กหลักที่77ไว้นะคะในฝั่งนี้พอมาฝั่งนี้เราก็จะเริ่มนับจากฝั่งนี้มาจนถึงฝั่งนี้นะคะให้ได้77หลักเหมือนกันนะคะเนี่ยแล้วเราก็ใช้ Stitch Marker มาร์กไว้แบบนี้นี่นะคะนี่ก็คือ Stitch Marker ด้านล่างตรงนี้นะคะจะมีจุดแรกก็คือหลักแรกหลังจากนั้นจุดที่2ก็คือเราจะนับจากหลักแรกมาจนถึงตรงกลางตรงนี้ให้ได้77หลักเราใช้ Stitch Marker มาร์กไว้นะคะหลังจากนั้นเราจะนับจากหลักถัดไปที่ติดกับ Stitch Marker มาจนถึงหลักสุดท้ายเนี่ยเราจะต้องได้77หลักนะคะเราก็จะมาร์กStitch Marker 2หลักตรงนี้ตรงกลางแล้วก็หลักสุดท้ายตรงนี้ด้วยนะคะนี่ไม่งงนะคะเพื่อนๆก็คือเราจะมี Stitch Marker ทั้งหมด4จุดนะคะตรงนี้นี่ก็ประมาณนี้เลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาเชื่อมต่อตัวฐานกับตัวกระเป๋าเข้าด้วยกันนะคะก่อนที่เราจะไปเชื่อมต่อนะคะให้เพื่อนๆใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กระหว่างกลางตรงนี้ไว้นะคะก็คือให้เพื่อนๆนับจากนี่นะคะ x แรกมันจะมีตรงนี้มันจะมี 2x ใช่ไหมคะที่เราใช้ Stitch Marker มาร์กไว้นะคะ x แรกกับ x สุดท้ายใช่ไหมคะให้เรานับจาก x แรกเนี่ยค่ะมาจนถึงหลักที่30นะคะแล้วก็ใช้ Stitch Marker มาร์กไว้ส่วนฝั่งนี้นะคะเราก็จะมาร์กไว้แบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะมาเชื่อมต่อกันนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาเชื่อมต่อตัวฐานกับตัวกระเป๋าเข้าด้วยกันนะคะก็เริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆเอาด้านถูกประกบกับด้านถูกนะคะก็คือด้านถูกก็คือจะเป็นด้านฝั่งนี้นะคะในตัวกระเป๋าด้านฝั่งนี้พอนับเป็นแถวแล้วเนี่ยมันจะเป็นเลขคู่แบบนี้นะคะอันนี้คือเป็นด้านถูกส่วนฝั่งนี้นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นด้านถูกฝั่งนี้ก็คือจะเป็นด้านผิดนะคะเราก็จะเอาด้านถูกฝั่งนี้มาประกบกับด้านถูกฝั่งนี้นะคะก็เราจะเอาจากอันนี้ก็คือส่วนที่เราจบแถวใช่ไหมคะเราก็จะเอาฝั่งนี้นี่นะคะมาประกบกันแบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำไหมอีกเส้นหนึ่งมานะคะพัน slip knot หลังจากนั้นนะคะเราก็จะแทงเข็มลงไปนะคะในหลักที่มี Stitch Marker อยู่ฝั่งนี้จะเป็นฐานของกระเป๋านะคะแล้วเราก็จะแทงไปอีกหลักหนึ่งนะคะของแผ่นที่เป็นตัวกระเป๋าทะลุแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะเกี่ยวไหมลอดผ่านถักโซ่1แบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะแทงเข็มลงไปในหลักถัดไปนะคะนี่แทงทะลุทั้ง2ฝั่งแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ถัก x แบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะถัก x ลงไปในหลักถัดไปแบบนี้อันนี้ก็คือจะเป็นการเชื่อมต่อนะคะก็คือเชื่อมต่อโดยการถัก x แบบนี้นะคะนี่เราจะถักลงไปในทุกๆหลักแบบนี้เลยนะคะนี่จนรอบตัวฐานแบบนี้เลยนะคะนี่ก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะนี่นะคะหลังจากที่เราเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะตัดไหมนะคะแต่เหลือปลายไหมไว้นิดนึงนะคะเพราะว่าเราจะเอาไว้เย็บช่วงตรงนี้เข้าด้วยกันนะคะจากนั้นเราก็จะใช้เข็มเก็บปลายไหมนะคะเก็บงานโดยเราจะแทงเข้าไปนะคะอันนี้จะเป็นหลักแรกหลักที่2เราจะแทงเข้าไปตรงหลักที่2แบบนี้นะคะแล้วแทงกลับลงมาตรงกลางในหลักสุดท้ายแบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะในส่วนตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็ค่อยไปเก็บปลายไหมที่เหลือนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาเย็บตัวกระเป๋าเนี่ยเข้าด้วยกันนะคะก็เริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะเอาด้านถูกเนี่ยพลิกกลับออกมานะคะก็คือเราจะกลับตัวกระเป๋าออกมาแบบนี้
นี่นะคะหลังจากที่เราพลิกกลับมาแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะมาเชื่อมต่อตรงนี้เข้าด้วยกันนะคะโดยเราจะแทงเข็มทะลุออกมาแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะเย็บเชื่อมต่อโดยเราจะเย็บนะคะให้ตัวแถวเนี่ยมันตรงกันนะคะเนี่ยแถวรอยต่อของแถวเนี่ยมันจะต้องตรงกันนะคะโดยวิธีการเย็บของ KJ เนี่ยนี่นะคะให้เพื่อนๆดูตามในวิดีโอได้เลยนะคะนี่นะคะเพื่อนๆจะเห็นว่ารอยต่อเนี่ยตรงเนี้ยตรงแถวเนี่ยมันจะต้องตรงกันแบบนี้นะคะนี่นะคะเราจะเย็บแบบนี้นะคะขึ้นไปนะคะมาจนถึงนี่เลยตรงนี้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะนี่นะคะหลังจากที่เย็บเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะนี่ทั้งด้านในด้วยนะคะเราจะเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะค่ะนี้หลังจากที่ KJ เก็บปลายไหมหมดทุกอย่างแล้วนะคะออกมาประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะใช้ Stitch Marker นะคะก็คือเราจะนับนี่นะคะจากฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้นะคะก็คือนับแล้วให้มันมาอยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะของ KJ นะคะนับจากฝั่งนี้นับจาก Stitch Marker ฝั่งนี้นะคะไปทั้งหมดให้ได้39หลักแล้วก็มาร์กหลักที่39ไว้นะคะฝั่งนี้ก็เหมือนกันนับแล้วให้ได้ทั้งหมด39หลักแล้วก็มาร์กตรงกลางไว้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำให้ตัวกระเป๋าเนี่ยค่ะมันพับเข้ามาข้างในแบบนี้เราก็เลยจะต้องมาร์กจุดกึ่งกลางเอาไว้นะคะเราจะทำทั้งสองฝั่งแบบนี้นะคะแต่ก่อนที่เราจะไปถึงขั้นตอนนั้นเราจะมาถักซีเลื่อนห่วงรอบปากกระเป๋ากันก่อนนะคะก็เริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะพันสลิปน็อตจากนั้นนะคะเราจะเริ่มจากฝั่งนี้ฝั่งที่เราเชื่อมต่อค่ะโดยเราจะเอาสติ c มาร์เกอร์ออกนะคะ1ฝั่งแทงเข็มลงไปแบบนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมาแบบนี้นะคะหลังจากนั้นก็ถักซีเลื่อนห่วงแบบนี้นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยแบบนี้นะคะเราจะถักซีเลื่อนห่วงนะคะวนรอบชิ้นงานเลยแต่พอเวลาเราถักผ่านตัว Stitch Marker ค่ะในแต่ละจุดหลังจากที่เราถักเสร็จให้เราเอา Stitch Marker มาร์กหลักเดิมไว้เหมือนเดิมเลยนะคะในแต่ละจุดเราจะทำเหมือนกันเลยนะคะก็คือถักซีเลื่อนห่วงวนรอบชิ้นงานแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีในจุดที่เราเริ่มต้นนะคะค่ะนี้เราก็ถักนะคะมาจนถึงหลักสุดท้ายนะคะเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงลงไปในหลักสุดท้ายแบบนี้นะคะเราก็เอา Stitch Marker ออกได้เลยค่ะหลังจากนั้นเราก็จะตัดไหมนะคะแล้วเราก็จะใช้เข็มเก็บปลายไหมเก็บงานให้เรียบร้อยเลยนะคะ
โดยเราจะแทงลงไปนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นหลักแรก อันนี้จะเป็นหลักที่2นะคะ ให้เราแทงเข้าไปตรงหลักที่2ตรงนี้ หลังจากนั้นแทงกลับมาในหลักสุดท้ายตรงกลางตรงนี้นะคะ แบบนี้ หลังจากนั้นก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยเลยค่ะ ฝั่งนี้เราก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะตรงด้านข้างของตัวกระเป๋าตรงนี้นะคะ เราจะนับนะคะ หลักที่ติดกับสติ c มาร์เกอร์นะคะนี่คือหลักที่มีสติ c มาร์เกอร์อยู่ อันนี้คือหลักที่ติดกับสติ c มาร์เกอร์นะคะ ให้เราเริ่มนับจากหลักที่ติดกับสติ c มาร์เกอร์นะคะ ไปทั้งหมด12หลักค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12แล้วเราก็มาร์กหลักที่12ไว้นะคะแบบนี้ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะเราจะเริ่มนับจากหลักที่ติดกับ Stitch Marker นะคะไปทั้งหมด12หลักนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เราก็มาร์กหลักที่12ไว้นะคะแบบนี้ฝั่งนี้เราก็จะทำเหมือนกันเลยนะคะก็คือนับไป12หลักนะคะหลังจากนั้นเราก็จะใช้ตัวกระดุมตัวนี้นะคะก็คือเริ่มต้นให้เพื่อนๆนะคะพับลงตรงกลางแบบนี้นี่นะคะฝั่งนี้ก็เหมือนกันก็ให้เพื่อนๆพับแบบนี้นี่นะคะนี่มันจะออกมาประมาณนี้ก็เราใช้สติกมาร์เกอร์ยึดไปก่อนก็ได้นะคะฝั่งนี้ก็เหมือนกันนี่นะคะแบบนี้หลังจากนั้นเราก็จะใช้ตัวกระดุมเนี่ยค่ะเย็บลงตรงจุดตรงนี้นะคะนี่ที่เราจะเชื่อมต่อตรงนี้ทั้ง2ฝั่งเลยนะคะนี่ก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะอันนี้หลังจากที่เคเจนะคะไปติดกระดุมด้านข้างเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่ทั้ง2ฝั่งเลยนะคะนี่ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะก็สำหรับใครที่อยากจะติดป้ายแท็กแฮนด์เมดหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถติดได้ในขั้นตอนนี้เลยนะคะเนี่ยอันนี้ก็คือถามว่าทำไมเคดีต้องติดไว้ตรงกลางนะคะอันนี้มันก็ช่วยได้เยอะเลยนะคะนี่เราก็จะได้หากึ่งกลางของตัวกระเป๋าเจอนะคะเวลาที่เราจะติดป้ายอะไรประมาณนี้นะคะนี่ก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาเย็บตัวซิปนะคะเข้ากับตัวกระเป๋านะคะโดยวิธีการเย็บนะคะเคเจจะใช้เข็มเก็บปลายไหมนะคะแล้วก็สอดไหมเข้าไปแบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะนี่เอาตัวซิปอะค่ะมาทาบกับตัวกระเป๋าแบบนี้เพื่อนๆจะสังเกตว่าความยาวมันจะพอดีกันเลยแบบนี้นะคะก็หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะเริ่มเย็บตัวซิปเนี่ยค่ะเข้ากับตัวกระเป๋าได้เลยนะคะก็คือวิธีการนะคะเราจะยึดตัวนี่นะคะหัวซิปตรงนี้นะคะให้มันใกล้ๆกับปากกระเป๋าแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะแทงเข็มจากด้านหลังทะลุมาตรงหลักแรกนะคะที่มีสติ c มาร์เกอร์อยู่ตรงนี้นี่นะคะแทงมาแบบนี้เลยหลังจากนั้นนะคะเราก็จะแทงกลับไปตรงหลักที่2แบบนี้นะคะ
แบบนี้เราก็จะแทงสลับแล้วก็แทงกลับมาตรงหลักที่3แบบนี้นะคะนี่เราก็จะแทงเย็บสลับไปนะคะไปจนถึงนี่ตรงนี่นะคะหลักสุดท้ายของฝั่งนี้นะคะหลังจากนั้นพอเราเย็บมาจนถึงฝั่งหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะให้เราเย็บกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแบบนี้หลังจากนั้นนะคะพอเราเย็บมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นนะคะก็ให้เพื่อนๆผูกปม1ครั้งแล้วก็เก็บปลายไหมแล้วก็ตัดไหมได้เลยหลังจากนั้นเราก็จะมาทำอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยนะคะก็เดี๋ยวเคเจจะไปเย็บให้เสร็จก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะอันนี้หลังจากที่เคเจใส่ซิปเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นด้านในนี่นะคะประมาณนี้เลยหลังจากนั้นนะคะเราก็จะใช้เราจะใส่ตัวห่วงตรงนี้ค่ะนี่นะคะเพื่อนๆก็สามารถกะระยะเอานะคะว่าอยากให้ตัวห่วงเนี่ยอยู่ประมาณไหนนะคะก็เคเจจะใช้ตัวครีมอะค่ะตัวห่วงออกแล้วก็เกี่ยวเข้ากับตัวกระเป๋าแบบนี้นะคะด้านหลังด้วยนะคะแบบนี้ทั้ง2ฝั่งเลยนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนถัดไปกันเลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักสายของกระเป๋ากันนะคะเราจะถักทั้งหมดนะคะอันนี้เราจะถักทั้งหมด2เส้นนะคะขนาดความยาวของตัวสายกระเป๋านะคะตัวนี้จะอยู่ที่87เซนติเมตรนะคะอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าอยากได้สายสั้นยาวประมาณไหนกันนะคะก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะวิธีการถักตัวสายนะคะเราจะใช้เข็มเบอร์7/0ในการถักนะคะแล้วก็เราก็จะใช้ไหม2เส้นในการถักนะคะเราจะใช้2เส้นคู่แบบนี้ก็วิธีการเริ่มต้นนะคะเราก็จะพัน slip knot หลังจากนั้นนะคะของ KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมด140โซ่นะคะก็ให้เพื่อนๆถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมด140โซ่อันนี้ KJ จะทำตัวอย่างให้ดูสักประมาณ10โซ่นะคะเวลาเราถักเนี่ยเราไม่ต้องถักให้แน่นนะคะถักให้หลวมนิดนึงนะคะค่ะหลังจากที่เพื่อนๆนะคะถักจำนวนโซ่นะคะได้ตามจำนวนความยาวของสายที่เพื่อนๆต้องการแล้วนะคะของ KJ ก็จะถักอยู่ที่ทั้งหมด140โซ่นะคะหลังจากที่เราได้ครบ140โซ่แล้วนะคะจากนั้นเราก็จะถักโซ่1หลังจากนั้นเราจะถักซีเลื่อนห่วงลงไปตรงโซ่ที่2นะคะแต่เราจะแทงลงในเส้นข้างหลังแบบนี้นี่นะคะอย่างที่ KJ บอกว่าเวลาเราถักโซ่อย่าถักให้แน่นนะคะเพราะว่าเวลาเราถักซีเลื่อนห่วงเนี่ยมันจะได้ถักง่ายนะคะถ้าเราถักงานแน่นจนเกินไปเนี่ยเวลาเราถักซีเลื่อนห่วงกลับเนี่ยมันจะถักยากนะคะนี่เราก็จะถักซีเลื่อนห่วงนะคะลงไปในทุกๆหลักนะคะไปจนถึงหลักสุดท้ายเลยค่ะนี่นะคะพอเราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายใช่ไหมคะก็ให้เพื่อนๆตัดไหมได้เลยแบบนี้นะคะหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะผูกปมแบบนี้นะคะสัก2ครั้งแบบนี้หลังจากนั้นเราก็จะใช้เข็มเก็บปลายไหมนะคะสอดเก็บงานเข้าไปตรงในโซ่ตรงนี้นะคะเราจะถักทั้งหมดนะคะ2เส้นแบบนี้เลยนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะโอเคค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาผูกตัวสายเข้ากับตัวกระเป๋านะคะก็วิธีการผูกของ KJ นะคะเพื่อนๆไม่จำเป็นว่าจะต้องผูกเหมือนของ KJ นะคะแต่ก็นี่นะคะเดี๋ยว KJ จะมาสอนวิธีการผูกของ KJ นะคะก็เริ่มต้นนะคะให้เราแทงสายเข้าไปแบบนี้นะคะหลังจากนั้นนี่นะคะให้เพื่อนๆดูตามในวิดีโอเลยนะคะ
นี่นะคะเราก็จะได้1ฝั่งแล้วแบบนี้ตัวสายตัวเนี้ยเราสามารถปรับขึ้นลงได้นะคะนี่แบบนี้เลยเดี๋ยวเคเจจะทำให้ดูอีก1ฝั่งนะคะก็เคเจจะไม่อธิบายนะคะเพราะว่าอธิบายแล้วมันค่อนข้างยากนะคะก็ให้เพื่อนๆดูตามในวิดีโอได้เลยนะคะนี่นะคะอย่างที่บอกนะคะตัวสายตัวนี้สามารถปรับขึ้นลงได้แบบนี้นี่นะคะนี่เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะอันนี้หลังจากที่ใส่สายเสร็จแล้วนี่นะคะหลังจากที่ประกอบทุกอย่างเข้าด้วยกันเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่หลังจากนั้นนะคะก็เราสามารถใส่อ c เซสซอรี่ได้ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะก็คือกระเป๋าใบนี้จะดูน่ารักมากยิ่งขึ้นนะคะถ้าเพื่อนๆเพิ่มอ c เซสซอรี่ให้เยอะๆแบบนี้นะคะเพราะว่าตัวกระเป๋าเนี่ยค่อนข้างยาวถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใส่พวกอ c เซสซอรี่เนี่ยมันก็จะดูแบบว่าล้นๆจนเกินไปนะคะนี่เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกใบหนึ่งนะคะก็คือจะเป็นใบต้นฉบับนะคะก็คือใบนี้ KJ ใช้ทุกวันจริงๆนะคะนี่เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะขอบคุณทุกการรับชมเลยนะคะหากใครมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยว KJ จะรีบกลับมาตอบให้นะคะยังไงฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ KJ ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ KJ ได้ทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะยังไงแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะวิดีโอนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ